ผมมีตารางอยู่1ตารางนะครับอยู่บนชีต1เป็นตารางนี้นะครับเราต้องการดูชื่อตารางนะครับสามารถไปดูได้ที่ Table Design ตารางนี้ตอนนี้เป็นชื่อ Table 1นะครับอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เราจะเอาตารางเนี้ยเข้าไปใน Power Query นะครับวิธีทำสามารถทำได้โดยคลิกที่พื้นที่ตารางแล้วไปที่ Data จากนั้นกด From Table อยู่ตรงนี้นะครับหรือถ้าไม่อยากกดแบบนี้เราใช้ช็อตคัทได้นะครับกด Alternate A P T ตอนนี้เราเปิดเข้ามาอยู่ในหน้าของ Power Query แล้วนะครับในหน้านี้ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆแบ่งได้เป็นส่วนด้านบนนะฮะก็คือแถบเครื่องมือต่างๆซึ่งมันจะมีแถบย่อยก็คือมี Home Transform Add Column แล้วก็ View นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือส่วนนี้ก็คือเป็น Query หรือตารางที่เราดึงมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นตารางหรือโฟลเดอร์นะครับแล้วก็ข้อมูลส่วนเนี้ยมันก็จะโชว์ที่พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นตารางออกมาถัดมาก็คือส่วนนี้ที่เป็น apply step ก็คือมันจะโชว์คำสั่งต่างๆที่เรา transform ข้อมูลอยู่ใน Query นะครับโดยมันจะเรียงลำดับคำสั่งที่เราทำไว้เป็นลำดับตรงนี้นะครับทีนี้แถบเครื่องมือด้านบนอธิบายนิดหนึ่งมันจะมีคำว่า transform กับ add column นะครับคำสั่ง transform ก็คือคำสั่งที่เราทำกับตารางแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ในคอลัมน์นั้นโดยที่ไม่ได้เกิดคอลัมน์ใหม่นะครับส่วน add column นะครับก็คือคำสั่งที่เราทำไปแล้วกับตารางเนี้ยแล้วมันจะส่งผลเกิดคอลัมน์ใหม่ขึ้นมายกตัวอย่างนะครับผมมาที่ transform ผมจะลองเปลี่ยน category ตรงนี้นะครับ โดยผมจะเพิ่มตัว A เข้าไปด้านหน้า ผมไปที่ format นะครับ แล้วก็ไปที่ add prefix ผมกด A จุดนะครับ พิมพ์ A จุดเข้าไป กดโอเค สังเกตว่าตอนนี้มันจะมี A จุดอยู่ด้านหน้าของทุกรายการแล้วนะครับ โดยที่ apply step จะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็คือ add prefix ผมลองใหม่อีกครั้งนะครับ ผมเอา product name ละกันนะฮะแต่แทนที่ผมจะใช้คำสั่งที่แท็บ transform ผมไปที่ add column แทน แล้วก็ผมใช้คำสั่งเดียวกันเลยก็คือ add prefix ผมกดตัว A นำหน้าเหมือนกันนะครับจุดแล้วก็กดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีคอลัมน์ใหม่ที่ชื่อ prefix เพิ่มเข้ามาและมันมี apply step เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้นะครับดังนั้นเวลาจะใช้คำสั่งที่อยู่ในแถบเครื่องมือ transform ตรงนี้หรือว่า add column ตรงนี้นะฮะก็ระวังนิดหนึ่งว่าเราต้องการเพิ่มคอลัมน์ใหม่หรือเปล่าหรือว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่มีอยู่เดิมโดยที่ไม่ได้เพิ่มคอลัมน์นะครับ นอกจากคำสั่งจะมีอยู่บนแถบเครื่องมือด้านบนตรงนี้แล้วนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีคำสั่งก็คือที่หัวตารางตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกหัวตารางแล้วก็คลิกขวามันก็จะโชว์แถบเครื่องมือขึ้นมานะครับเป็นคำสั่งต่างๆตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับทีนี้เรามาลอง transform ข้อมูลกันสักนิดหนึ่งผมขอลบข้อมูลตรงนี้นะครับ2อันออกให้เหลือแต่ source อย่างเดียวนะครับ จากข้อมูลนี้นะครับเรามีตัวเลขอยู่3คอลัมน์ก็คือมี quantity price แล้วก็ cost นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง transform ข้อมูลกันนะฮะโดยที่เดี๋ยวผมจะต้องการหา total sale แล้วก็ total cost นะครับวิธีทำ total sale ก่อนนะฮะก็คือเราจะเอา quantity ตรงนี้คูณกับ price นะครับ
กดที่ quantity แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้เลือกคอลัมน์ price นะครับต้องการสร้างคอลัมน์ใหม่ไปที่ add column แล้วก็เลือก multiply ตรงนี้นะครับกดลงไปเลยตอนนี้ได้มาแล้วคอลัมน์ใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือคอลัมน์นี้ซึ่งมันจะเป็นผลคูณระหว่าง quantity แล้วก็ price นะครับอยู่ตรงนี้โดยที่ apply step จะเกิดสเต็ปใหม่ตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับทีนี้ถ้าของใครมันไม่มีแถบเครื่องมือตรงนี้นะครับให้เราไปเปิดโดยที่เราไปที่ view ตรงนี้นะฮะแล้วมันจะมี formula bar นะฮะตรงนี้มันปิดอยู่ถ้าเราติ๊กเอาไว้มันก็จะเปิดขึ้นมาให้ทุกคนติ๊กเอาไว้นะครับผมกลับมาที่เดิมผมไปที่ add column ใหม่ตอนนี้เราได้เซลล์ amount แล้วนะฮะผมเปลี่ยนชื่อนะฮะตรงนี้คอลัมน์นี้ผมเปลี่ยนเป็นเซลล์ amount แล้วก็ชื่อ apply step ตรงนี้ผมเปลี่ยนด้วยนะครับตรงนี้นะฮะวิธีเปลี่ยนชื่อ apply step ก็คือทำได้2อย่างก็คือคลิกขวาแล้วก็ rename ตรงนี้หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกด F2 นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น insert cell amount แล้วก็ rename column ตรงนี้ผมก็จะแก้เป็น rename cell amount สาเหตุที่เราควรจะแก้ apply step นะฮะชื่อตรง apply step ตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าเรา transform ข้อมูลกันเยอะๆมันจะมี apply step เยอะมากถ้าเราไม่แก้เอาไว้เดี๋ยวเราจะมางงทีหลังว่าสเต็ปไหนเราทำอะไรเอาไว้นะครับทีนี้กลับมาที่ข้อมูลเราได้เซลล์ amount แล้วถัดมาเราจะทำ cost amount นะครับผมไปที่ quantity แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้เลือก cost แล้วก็ผมไปที่ add column standard แล้วก็ multiply เหมือนเดิมนะครับทีนี้ลองสังเกตดูนิดหนึ่งที่แถบนี้นะฮะมันจะมีคำสั่งเกิดขึ้นตรงนี้เป็น M code นะครับทีนี้เราจะมาลองแกะกันดูแกะแบบไม่มีความรู้นะฮะตรงนี้เห็นอะไรไหมครับเราพอจะเดาได้ว่ามันเอา quantity มาคูณกับ cost นะครับมันก็เลยเกิด cost amount แล้วก็ตรงนี้นะฮะน่าจะเป็นชื่อคอลัมน์เดี๋ยวเราจะลองแก้ชื่อตรงนี้กันตรงๆเลยนะฮะผมแก้เป็น cost amount นะฮะแล้วก็ผมกด enter ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วเห็นไหมฮะนี่มันเปลี่ยนแล้วสังเกตว่าวิธีนี้เราไม่ต้องไปรีเนมตรงนี้เพิ่มเติมเราสามารถมาแก้ตรงนี้ได้เลยข้อดีก็คือขั้นตอนของ apply step มันจะลดลงนะครับทีนี้เราได้ทริคนี้แล้วเรากลับมาที่สเต็ปนี้นะครับเราจะไม่เอามันละเดี๋ยวเราจะไปแก้ชื่อตรงๆวิธีทำนะครับก็คือเราจะลบสเต็ปนี้กดตรงนี้นะฮะได้เลยหรือว่าคลิกขวาแล้วก็ delete ตรงนี้ก็ได้นะครับผม delete สเต็ปนี้ออกก่อนแล้วมันจะถามขึ้นมานะครับผมกด delete อ่าผมกลับไปที่ cell amount นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะผมแก้เป็น cell amount นะครับกดลูกศรลงแล้วก็ enter ได้เซลล์ amount แล้วก็สเต็ปถัดมาก็ได้ cost amount แล้วนะฮะสเต็ปตอนนี้เหลือแค่3สเต็ปอยู่ตรงนี้ผมแก้ชื่อ apply step ตรงนี้นิดนึงกด F2 แล้วก็ผมเลือกแก้เป็น cost amount
ตอนนี้เรามี cost มี sale แล้วนะครับผมอยากได้ profit amount ผมไปที่ add column เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมเลือก2คอลัมน์นี้ลบกันเวลาลบเอากำไรก็คือต้องเอา sale แล้วก็ลบ cost นะครับดังนั้นต้องคลิกที่ sale amount ก่อนแล้วค่อยไปคลิกที่ cost amount แล้วก็คำสั่ง subtract ลบตรงนี้เกิดคำสั่งเกิดคอลัมน์ใหม่ขึ้นมานะครับเป็น subtract แล้วก็ใช้วิธีเดิมนะครับไปแก้ชื่อตรงนี้แทนนะฮะเป็น profit แล้วก็กดลูกศรลงนะครับเพจดาวกด enter นี่เป็น profit เรียบร้อยแล้วคอลัมน์นี้แล้วก็ตรงนี้ apply step ผมแก้ไขเป็น profit ทีนี้คำสั่งต่างๆพวกนี้ครับที่เราทำมันจะเกิดโค้ดขึ้นมาที่เราเรียกว่า M code จุดแรกที่เราดูได้เมื่อสักครู่เราบอกไปแล้วว่ามันคือตรงนี้นะครับทีนี้จุดที่สองที่เราสามารถดูได้ก็คือเราไปที่ View แล้วก็ดูที่ Advanced Editor ลองกดดูผมขยายนิดนึงกด Ctrl Shift แล้วก็บวกหน้านี้คือ Advanced Editor นะครับ ผมขอจัดหน้านี้นิดหนึ่งนะครับให้ดูง่ายโดยที่ผมจะเว้นวรรคแต่ละสเต็ปผมมาตรงนี้นะครับแล้วผมกด enter แยกมันออกมาหน่อยจะได้ดูง่ายๆทีนี้โครงสร้างของตัว M code นะครับมันจะขึ้นต้นด้วย let แล้วก็ปิดท้ายด้วย in โดยที่คำว่า let กับ in เนี่ยจะต้องเป็นอักษรตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ส่วนนี้ถัดมานะครับนี่ตรงนี้ ก็จะเป็นชื่อของ apply step ที่เราสร้างเอาไว้นะครับเมื่อกี้เราสร้างไว้มีชื่อ source มีชื่อ insert sale amount insert cost amount แล้วก็ insert profit โดยที่สเต็ปสุดท้ายตรงนี้นะมันก็จะอ้างอิงสเต็ปสุดท้ายนี้มาโชว์นะครับเพื่อแสดงผลสุดท้ายออกมาถัดมาก็คือในแต่ละสเต็ปตรงนี้มันจะปิดท้ายด้วยเครื่องหมายคอมมาทุกสเต็ปเลยนี่ยกเว้นสเต็ปสุดท้ายสเต็ปเดียวที่จะไม่มีเครื่องหมายคอมมาแล้วก็สังเกตการอ้างอิงสเต็ปต่างๆทั้ง4สเต็ปนิดหนึ่งนะครับตรงนี้สเต็ปที่1ชื่อ source นะครับแล้วก็มีคำสั่งที่อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นคำสั่งถัดมาสเต็ปถัดมาก็คือ insert cell amount ตรงนี้นะฮะสังเกตว่า source มันอ้างอิงมาตรงนี้นี่นะครับจากนั้นสเต็ปถัดมาชื่อ insert cost amount มันก็จะอ้างอิง insert cell amount มาจากตรงนี้สเต็ปถัดมาก็เช่นเดียวกันนะครับ insert profit ตรงนี้มันก็จะอ้างอิง insert cost amount มาจากตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นลักษณะการอ้างอิงแต่ละสเต็ปนะครับสังเกตชื่อสเต็ปกันนิดนึงนะครับตรงนี้กับตรงนี้เห็นอะไรแตกต่างกันไหมฮะตัวแรก source มันไม่มีเครื่องหมาย hashtag ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนูแต่ว่าสเต็ปอื่นๆมันมีเครื่องหมาย hashtag ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนูทั้งนั้นเลยนะฮะความแตกต่างก็คือชื่อสเต็ปถ้ามันมีเว้นวรรคนะครับมันต้องขึ้นต้นด้วย hashtag แล้วก็มีเครื่องหมายฟันหนูครอบ text นั้นแต่ถ้าการตั้งชื่อมันไม่มีเว้นวรรคนะครับเราไม่ต้องใส่เครื่องหมายพวกนี้เข้าไปผมลองทดสอบนะครับผมจะลองแก้ชื่อนี้เป็น insert แล้วก็ผมเอาเว้นวรรคตรงนี้ออก sell amount ผมลองแก้จะเห็นว่ามัน detect ว่าโอเคมันไม่มี error นะฮะผมลองกดดันตรงนี้เพื่อโหลดกลับเข้าไปทำไมมัน error ล่ะเรากลับเข้าไปดูนิดหนึ่งว่าทำอะไรผิดนะครับ
เราไปที่ Advanced Editor อ่ะสังเกตอะไรไหมเมื่อกี้ผมแก้ตรงนี้แต่ว่าตรงเนี้ยมันรีเฟอร์มาที่นี่ตรงนี้นะฮะดังนั้นผมต้องแก้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผมแก้ใหม่อ่ะผมลบอันนี้ทิ้งแล้วก็ insert cell amount ไม่มีเว้นวรรคเหมือนกันละผมกดใหม่ข้อมูลมาแล้วเรากลับมาดูที่ apply step ตรงนี้กันนิดหนึ่งนะครับจากที่เราสร้างสเต็ปเพิ่มเติมเอาไว้ว่ามี insert sale amount insert cost amount แล้วก็ insert profit ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเราสามารถสลับตำแหน่งของ apply step ตรงนี้ได้นะฮะโดยวิธีการคลิกแล้วก็ลากมันขึ้นไปเลยแบบนี้แล้วก็ปล่อยนะครับอันนี้วิธีที่1วิธีที่2ก็คือคลิกขวาแล้วก็กดตรงนี้ move before สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรผมกลับไปก่อนผมเรียงใหม่ผมเรียงเหมือนเดิมก่อนว่าเราสร้างเซลล์ amount ก่อนแล้วค่อยสร้าง cost amount นะครับลำดับก็คือมันจะมีเซลล์ amount ตรงนี้นะฮะก่อนแล้วเสร็จแล้วเราสร้าง cost amount คอลัมน์ cost amount ก็จะอยู่ตามหลังเซลล์ amount แบบนี้แต่ถ้าเราสลับเราสร้าง cost amount ก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ cost amount มันจะอยู่ก่อน sale amount ลักษณะนี้นะครับการสลับที่การสลับตำแหน่งของ apply step สามารถทำได้แต่มันมีข้อแม้นิดหนึ่งนะครับดูตัวอย่างนะฮะสมมุติว่าที่ profit ตรงนี้ผมเปลี่ยน data type นะครับผมกดตรงนี้นะแล้วก็ผมเปลี่ยนให้มันเป็น whole number เป็นจำนวนเต็มจะมีสเต็ปใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็น change type ตรงนี้จากนั้นเดี๋ยวผมจะสลับ change type ขึ้นไปอยู่บน profit สิ่งที่เกิดขึ้นมันฟ้องขึ้นมาแล้วว่าคอลัมน์ชื่อ profit มันหาไม่เจอสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า change type ตรงเนี้ยมันต้องการคอลัมน์ profit ตรงนี้อ้างอิงแต่คอลัมน์ profit ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นทีหลัง change type มันก็เลยเกิด error ตรงนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นการสลับ apply step แบบนี้ทำไม่ได้นะครับผมขอลบ change type ตรงนี้ออกนะฮะการสลับตำแหน่งของ apply step มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อมันมีคอลัมน์ที่ให้อ้างอิงอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับทีนี้บางกรณีที่เราทำงานไปเนี่ยมันจะมี apply step อยู่เยอะมากจนเราจำไม่ได้ว่าแต่ละสเต็ปนั้นนะเรา create ขึ้นมาเพราะอะไรหรือว่าเพื่ออะไรนะครับวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือเราไปสร้างคอมเมนต์ระบุเอาไว้ว่าแต่ละสเต็ปมันคืออะไรวิธีทำนะครับให้เราไปที่สเต็ปที่เราต้องการระบุคอมเมนต์นะครับแล้วก็คลิกขวาไปที่ property แล้วก็มันจะมี description ตรงนี้ให้เราพิมพ์เข้าไปได้เลยอย่างตัวนี้ผมสร้าง cell amount ผมก็จะโน้ตไว้ว่า create cell amount นะครับแล้วก็กดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีเครื่องหมายตรงนี้โผล่ขึ้นมาแล้วถ้าเราเข้าไปดูที่ Advanced Editor จะพบว่ามันมีตรงนี้โผล่ขึ้นมานะฮะการเพิ่มคอมเมนต์มันสามารถทำได้ใน Advanced Editor ด้วยนะครับโดยการพิมพ์เข้าไปตรงๆได้เลยนะครับยกตัวอย่างผมอยากจะเพิ่มคอมเมนต์ตรงนี้ผมกด Enter แล้วก็ผมกด slash slash แล้วก็ตรงนี้เป็น create profit ผมทำแบบนี้ได้นะครับแบบนี้กรณีคอมเมนต์บรรทัดเดียวแต่ถ้าเราต้องการคอมเมนต์หลายบรรทัดนะครับเราสามารถทำได้โดยกด slash แล้วก็ดอกจันนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับพิมพ์ไปได้แล้วก็
ปิดด้วยดอกจันแล้วก็ slash นะครับลักษณะนี้จะเป็นการคอมเมนต์หลายบรรทัดผมลองกดโอเคนะกดดันปิดไปโหลดข้อมูลออกมาจะสังเกตว่ามันจะมีสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมาแล้วอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือชื่อคอลัมน์ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีแถบสีเขียวอยู่ทุกคอลัมน์เลยแถบสีเขียวตรงนี้มันบอกความสมบูรณ์ของข้อมูลในแต่ละคอลัมน์ว่ามันมี Error หรือเปล่านะครับกรณีเขียวๆแบบนี้ก็คือข้อมูลโอเคไม่มี Error นะครับแต่มันมีข้อแม้อยู่นิดนึงไอ้แถบสีเขียวตรงเนี้ยมันจะสอดคล้องกับตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วมันจะโชว์ที่ 1,000 โลแรกเท่านั้นนะครับดังนั้นหมายความว่าถ้า Error มันเกิดขึ้นที่บรรทัดที่มากกว่า 1,000 โลมันจะมองไม่เห็นถ้าเราอยากมองให้เห็นนะครับเรามาที่ตรงนี้แล้วคลิกกดซ้ายนะครับคลิกซ้ายแล้วก็ต้องเลือกเป็น Entire Dataset นะครับทีนี้เรารู้สึกว่าแถบสีเขียวที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะฮะมันให้ข้อมูลที่มันไม่ค่อยชัดเจนเราอยากได้ข้อมูลที่มันละเอียดกว่านี้นะครับเราสามารถทำได้โดยที่เราไปที่ View นะครับแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ครับที่คอลัมน์ Quality นะครับผมลองติ๊กดูนะฮะตอนนี้มันจะมีแถบเพิ่มขึ้นมาเป็นรายละเอียดว่าข้อมูลที่สมบูรณ์มีเท่าไหร่แล้วก็ Error เท่าไหร่แล้วก็ข้อมูลที่เป็นบรรทัดว่างมีเท่าไหร่นะครับมันจะโชว์ทุกคอลัมน์แบบนี้เลยก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นตัวช่วยในการเช็คที่สะดวกดีนะครับแต่ว่าก็ผมว่ามันมีข้อเสียนิดนึงก็คือมันเกะกะไปหน่อยเพราะว่ามันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะอันนี้ผมขอปิดไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างเคสนี้กันนะครับผมจะสร้าง Query ใหม่ขึ้นมานะครับโดยที่ผมจะคลิกขวาไปที่ New Query แล้วก็ Other Source แล้วก็ผมไปที่ Blank Query ผมจะดึงข้อมูลที่เป็น Table ซึ่งอยู่ในไฟล์นี้นะครับคำสั่งที่ใช้ก็คือ excel. ขอโทษครับ Excel ต้องตัวใหญ่ excel. current workbook นะครับแล้วก็เปิดวงเล็บปิดวงเล็บแล้วก็ enter มันก็จะแสดงข้อมูลซึ่งเป็นตารางที่อยู่ในไฟล์นี้นะครับผมจะเอาข้อมูลซึ่งอยู่ใน Table 3ตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้เลยที่ Content ข้อมูลมันกระจายออกมาแล้วสังเกตว่ามันเขียวหมดเลยทุกคอลัมน์นี่นะครับโดยเฉพาะ amount quantity แล้วก็ price มันเขียวอยู่แต่ว่ามันโชว์ที่ 1,000 โลแรกเท่านั้นผมจะลองเปลี่ยนข้อมูลเป็น entire data set เกิดอะไรขึ้น price มัน error แล้วมันเตือนขึ้นมาแล้วผมจะเช็คว่า column price มัน error ตรงไหนนะครับผมจะไปที่ home นะครับเลือก column price ไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้มี keep low ผมกดไปที่ keep error นะฮะนี่มัน error ตรงนี้ข้อมูลมันเป็นข้อมูลที่หารด้วยศูนย์นะครับมันก็เลย error ทีนี้ผมขอเปลี่ยนนะฮะจะโหลดข้อมูลนี้กลับไปที่ตัวไฟล์ Excel แล้วนะครับผมกด close and load ตรงนี้สังเกตว่าตอนนี้ข้อมูลผมมันไม่โหลดออกมามันกลายเป็น connect only นะครับผมต้องการโหลดออกมานะครับผมจะโหลด table 1ผมไปที่ table 1นะครับแล้วผมคลิกขวาแล้วก็เลือก load to ตรง load to ตรงนี้มันก็จะมีให้เลือกว่าโหลดเป็นอะไรผมจะเลือกเป็น table แล้วก็ผมไปที่ new worksheet กดโอเคอ่ะโหลดข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมเปลี่ยนใจนะครับผมไม่อยากจะโหลดข้อมูลจาก Query นี้ออกมาแล้ว
นะครับดังนั้นเวิร์กชีตนี้ผมจะไม่เอาผมจะลบทิ้งเราสามารถลบเวิร์กชีตนี้ทิ้งได้เลยนะครับแล้วก็ query ตรงนี้มันจะกลายเป็น connect only เหมือนเดิมนะครับลองดูกันผมคลิกขวาที่ชีตนี้แล้วก็กด delete ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะถามว่า delete จริงๆใช่ไหมนะฮะกด delete ตอนนี้กลายเป็น connect only ใหม่เรียบร้อยแล้ว ถึงตอนนี้เราก็คุ้นเคยกับการใช้ Power Query กันบ้างแล้วนะครับทีนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับตัว M-Code ที่อยู่ใน Query Advanced Editor นะครับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าการอ่าน M-Code มันอ่านจากสเต็ปที่1สเต็ปที่2สเต็ปที่3ไล่ลงมาแบบนี้นะครับอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วเวลา Query มันทำงานมันจะอ่านสเต็ปตรงนี้ก่อนนะครับมันจะเริ่มที่นี้ว่ามัน in หลัง in เนี่ยมันเอาสเต็ปไหนมาโชว์จากนั้นมันก็จะวิ่งไปหาสเต็ปนั้นขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วมันก็จะดูว่าในสูตรของสเต็ปเนี้ยมันอ้างอิงอะไรอย่างเช่นตอนนี้มันอ้างอิงสเต็ปนี้นะฮะจากนั้นมันก็จะวิ่งต่อไปหาว่าแล้วสเต็ปเนี้ย มันอ้างอิงมาจากตรงไหนสีเขียวมันอ้างอิงมาจากตรงนี้นะฮะมันก็จะวิ่งมาหาตรงนี้ต่อเสร็จแล้วในสเต็ปนี้นะฮะมันก็จะวิ่งหาว่ามันมีการอ้างอิงที่ไหนอีกตอนนี้มันมีการอ้างอิงที่นี้นะฮะแล้วมันก็จะวิ่งหาไปเรื่อยๆจนสุดนะฮะสังเกตว่าในรูปนี้สเต็ปนี้นะฮะไม่ได้ถูกอ้างอิงเลยนะครับ ดังนั้นสเต็ปเนี้ยมันจะเกิด Error หรือมันจะเป็นอะไร Query ตัวเนี้ย Result มันซึ่งมาจากตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีผลกระทบอะไรนะครับอันนี้เป็นลักษณะการอ่าน M code ที่อยู่ใน Advanced Editor นะครับ